how to จัดฟอนต์เลือกฟอนต์ยังไงให้ดูดีเราเป็นคนแบบคูลๆเงี้ยแล้วเราเอาฟอนต์มาสักมุ้งมิ้งเลยอ่ะมันก็ไม่ใช่ไงหัวข้อวันนี้คือพี่ฟ้านะคะพี่ฟ้าจากเพจ The Walking Life และ Skytail เขาเคยแชทมาขอเป็นการส่วนตัวเลยคิดว่าน่าสนใจเอาลองมาทำคลิปหน่อยแล้วกันกิ๊บคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะคนที่ถ่ายภาพใช้ได้ทุกอาชีพเลยคิดว่านะคำว่าฟอนต์ก็คือรูปแบบตัวหนังสือแบบที่เราคุ้นเคยกันฟอนต์นั้นฟอนต์นี้ฟอนต์โน้นคำว่า typography หมายถึงการนำตัวหนังสือมาจัดเรียงให้อ่านง่ายอ่านได้และดูดีจริงๆมันมีสูตรโกงค่ะทุกคนมาเป็นแบบเป็นข้อๆเลยข้อที่1รู้ว่าเราอยากได้มูดประมาณไหนจะเลือกฟอนต์อะไรมาใช้กับงานของเราเนี่ยคาแรคเตอร์แบบไหนถึงจะเหมาะกับงานนั้นๆสมมุติเราเป็นคนแบบคูลๆเงี้ยแล้วเราเอาฟอนต์มาซะแบบมุ้งมิ้งเลยอ่ะมันก็ไม่ใช่ไง2เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วต่อไปก็ไปดูประเภทของฟอนต์กันฟอนต์มี3ประเภทหลักๆ serif sans serif แล้วก็ decorative ฟอนต์แต่ละประเภทเนี่ยมันก็เหมือนเสื้อผ้าเหมือนสไตล์การแต่งตัวฟอนต์ serif คือฟอนต์ที่มีฐานมันก็จะให้ความรู้สึกที่ดู traditional ดูดั้งเดิมดูน่าเชื่อถือดูหรูหราดูคลาสสิกอะไรประมาณนั้นพวกแบรนด์แฟชั่นไฮเอ็นด์ก็เลยจะชอบใช้ฟอนต์ประเภทนี้กันรวมไปถึงพวกงานแมกกาซีนหรือว่าหนังสือต่างๆเพราะเขาเชื่อว่าเส้นฐานของเซริฟเนี่ยช่วยไกด์สายตาทำให้เราอ่านง่ายขึ้นส่วนซานเซริฟเนี่ยคำว่าซานหมายถึงไม่มีก็คือไม่มีเส้นฐานฟอนต์ประเภทนี้มันจะดูทันสมัยเข้าถึงง่าย casual สบายๆอันนี้เราจะเห็นได้บ่อยๆในแบรนด์เทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือแบรนด์ที่ต้องการสื่อถึงความโมเดิร์นความทันสมัยรวมไปถึงพวกเว็บไซต์ขนาด Google ยังเปลี่ยนจากเซริฟเป็นซานเซริฟเลยสุดท้ายก็คือกลุ่ม Decorative ซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่แบบกว้างมากก็คือเป็นฟอนต์ตกแต่งทั้งหลายเป็นฟอนต์ที่มีสไตล์ชัดเจนมีคาแรคเตอร์มีตกแต่งมีอะไรนั่นแหละทุกคนรู้อะการใช้งานของฟอนต์ Decorative เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายมากๆก็คือแล้วแต่อารมณ์ที่ต้องการจะสื่อเลยว่าเราอยากได้แบบไหนข้อที่3การจัดลำดับความสำคัญเราต้องทำให้คนดูเขารู้ว่าเขาต้องมองอะไรก่อนแล้วเขาต้องมองอะไรต่อไปแล้วเขาต้องมองอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันมาขนาดใกล้เคียงกันหรือว่าต่างกันนิดเดียวเนี่ยมันจะสับสนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องมองอะไรก่อนแล้วเขาไม่รู้ว่าอันไหนคือหัวข้อในสื่อประเภทที่มีเนื้อหาเยอะๆแบบเว็บไซต์เนี่ยเขาจะเอาเรื่องการจัดลำดับเนี่ยมาใช้กันรวมไปถึงพวกโลโก้แล้วก็งานคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วยข้อที่4การจับคู่ฟอนต์ถ้าตามตำราเบสิกสุดๆเนี่ยเขาจะบอกให้ใช้ฟอนต์ Family เดียวกันเป็นฟอนต์ตระกูลเดียวกันอย่างเช่น Helvetica Bold กับ Helvetica Regular แล้วก็เวลามันจะมาเป็น Family เลยหรืออีกอันนึงที่ใช้กันบ่อยๆก็คือการจับคู่sans serif กับ serif เข้าด้วยกันส่วนตัวกิ๊บเนี่ยชอบใช้ประเภทใดประเภทหนึ่งไปเลยเพราะว่ามันก็ง่ายดีอีกคู่หนึ่งก็คือแบบ decorative กับ serif หรือ decorative กับ sans serif อันนี้จะง่ายก็คือเรามีฟอนต์หัวข้อที่เป็นฟอนต์ตกแต่งแล้วก็มีฟอนต์เนื้อหาที่เป็นฟอนต์เบสิกอ่านง่ายแต่ที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยก็คือการเอาฟอนต์ decorative ไปพิมพ์เนื้อหาเพราะมันอ่านยากยกเว้นทำเพื่อประโยชน์ของการตกแต่งอย่างเช่นทำเป็นสไตล์เขียนเหมือนโปสการ์ดอะไรเงี้ยคือแบบประมาณว่าเขียนให้ดูสวยๆไม่ได้คาดหวังให้ใครอ่านอีกเรื่องก็คือเราไม่ควรจะใช้ฟอนต์หลากหลายรูปแบบจนเกินไปเพราะว่ามันเหมือนมันจะแย่งซีนกันเด่นแล้วสุดท้ายเลยไม่มีอะไรเด่นอาจจะมีบางกรณีที่เราใช้ได้หลายฟอนต์อย่างเช่นพวกงานดีไซน์วินเทจเรโทรต่างๆแต่อันเนี้ยไม่ง่ายกิ๊บยังทำไม่เป็นเลยข้อที่5ไม่ทิ้งคำใดคำหนึ่งโดดเดี่ยวอย่าให้มีคำถูกทิ้งโดดเดี่ยวบนย่อหน้าใหม่ถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกกันว่า orphan กับ widow หรือว่าลูกกำพร้ากับแม่ไม้ถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามเคาะบรรทัดให้เขามีเพื่อนแม่เขาเหลืออยู่โดดเดี่ยวข้อที่6 alignment หรือว่าการจัดเรียงย่อหน้าชิดขวาชิดซ้าย center หรือว่าเป็นjustify center ใช่ไหมเมื่อเรียกอย่างนี้ปะถ้าเราเลือกจะใช้อันใดอันหนึ่งแล้วเนี่ยเราควรจะอยู่กับแบบนั้นให้ต่อเนื่องกันไม่ใช่หัวข้อไปเป็นเซนเตอร์เนื้อหาไปเป็นติดชิดซ้ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะงงการจัดฟอนต์แบบตรงกลางเนี่ยมันจะดูทางการดู
ดูเก่าแก่ดูคลาสสิกชิดขวาเนี่ยในเชิงการอ่านมาจะแปลกๆหน่อยส่วนใหญ่เขาก็เลยทำกันเพื่อความสวยงามอย่างเดียวแต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกชิดซ้ายโหลดค่ะเหมือนขับรถเลยข้อที่7 Grid System หรือว่าระบบตารางข้อนี้มันจะเชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้คือมาทางไหนแล้วไปทางนั้นอย่าแบบวอกแวกเหมือนขับรถเลยถ้าเรามอง grouping font เป็นกรุ๊ปหนึ่งข้างบนใช่ไหมแล้วเรามีกรุ๊ปอยู่ข้างล่างถ้าเราแบบหาวิธีลากเส้นต่อกันได้มันจะดูเรียบร้อยขึ้นแม้แต่งานกราฟิกดีไซน์ที่เรารู้สึกว่ามันดูมั่วๆจริงๆเขาก็มีระบบในการคิดของเขานะไม่ว่าจะเป็นเส้นตารางเส้นเฉียงเส้นอะไรก็แล้วแต่คือมีไกด์ไลน์เสมออย่างกฎ rule of third กฎ3ส่วนที่คุ้นเคยของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบ grid system ประเภทหนึ่งเหมือนกันข้อที่8หลีกเลี่ยงการยืดฟอนต์เพราะว่าฟอนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาดีไซน์มาดีแล้วพอเราไปจับยืดจับหดเนี่ยมันได้แหละแต่ว่าโอกาสที่จะพังก็มีเหมือนกันยิ่งถ้าฟอนต์นั้นเป็นฟอนต์ที่คนอื่นเขารู้จักด้วยเนี่ยเพราะเขาเห็นว่ามันมีอะไรแหม่งๆว่ามันโดนบีบป่ะวะอันนี้อาจจะแค่กิฟคนเดียวก็ได้นะแต่ว่ามันเลี่ยงได้เลี่ยงแล้วกันข้อที่9หา reference หรือว่าลอกคนอื่นเลยค่ะสมมุติว่าคิดอะไรไม่ออกลองเสิร์ชคำว่า font combination หรือว่า font pairing มันจะจับคู่มาให้เราเลยว่าฟอนต์แบบไหนอยู่ด้วยกันแล้วสวยข้อสุดท้ายความสม่ำเสมอในการสร้างแบรนด์ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็จะนำไปใช้ในการแบรนดิ้งโฆษณาสินค้าหรือทำเพจทำบล็อกทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆการใช้ฟอนต์เป็นแพทเทิร์นเดิมๆเนี่ยมันช่วยสร้างแบรนด์ awareness หรือช่วยสร้างภาพจำให้คนได้เหมือนกันอย่างพวกแบรนด์ใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีเทมเพลตของเขาเลยว่าฟอนต์ต้องใช้ขนาดเท่านี้ไม่เกินเท่านี้รหัสโค้ดสีนี้ห่างกันเท่านี้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยมาเป็นเล่มเลยแต่ว่ามีกรณีหนึ่งสมมติว่ามีบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวกำลังดูคลิปนี้อยู่จริงๆเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ไปเรื่อยๆตามสถานที่ที่เราไปมันก็พอได้อยู่เหมือนกันกิ๊บก็เคยเห็นเพจท่องเที่ยวที่ฟอนต์ไม่เคยเหมือนกันเลยแต่ละประเทศแต่ว่ามูดภาพรวมของว่ามันดูเป็นแบรนด์เขามากเลยคือทุกอันมันดูเป็นสไตล์เดียวกันที่ไม่เหมือนกันงงไหมอันนี้ต้องฝึกเยอะหน่อยจบแล้วกฎพวกนี้มันเป็นแค่ไกด์ไลน์แหละคือพอเราอยู่ในกฎจนเราเชี่ยวชาญแล้วเราก็แหกกฎได้ค่ะฝากกดไลค์เพจกดไลค์คลิปกด Subscribe ใน YouTube แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์แบ่งปันเพื่อนพี่น้องได้นะคะขอบพระคุณทุกคนมากค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ